มันเป่าออกไม่ได้ดีกว่า ชีวิตของซินเป็นอย่างนี้นี่เองเมาฟันเมากาวเมาเละแต่คนกิ้งกองมากนะเอาอะไรวะ โคตรมั่วเลยอะเละเทะพัง เจ๊งครับ เจ๊งครับวันนี้นี่หวัดดาราเราเจ๊งครับ มันรายการช่าง มารายการช่างครับ ไม่ฟังเดี๋ยวชื่อช่างชิบหายเอาใหม่ไอ้แป๊บเมื่อกี้เองตั้งแบบนี้เลยใช่ บรรลัยแล้ว ยังเราจะสั่งเสียชื่อช่างชิบหาย คล้ายๆอย่าตูดอะไรสักอย่างอะอย่าไป เขาเลขตูด เอาแล้วตูด เมื่อกี้แย่แล้ววะ ครับ เจ้าเชื่อม ชิบหายแล้ว โอ้ย อะไร เสร็จแล้วก็เชื่อมเลยยังไง อืมเป่าไปหาเพื่อนดีมาก ไม่ไปติดหรอเอาใหม่หวังว่าเล็ก ร้อน ก็ปากร้อนก็รู้ว่ามันร้อน ชีวิตเอาเว้ยเริ่มเปิดแล้ว โดนไปแล้ว1 แผลยอดมากครับเข้าว่ะ